ความจริงก็คือผู้ชายคนนี้อยู่ด้วยแล้วท็อกซิกหาใหม่ไม่ได้ให้อยู่กับคนเดียวให้ได้ อยู่กับคนเดียวแล้วมีความสุขว่าคือหาดีได้ก็เอาถ้าหาไม่ได้คือไม่เอาเข้าใจปะทำไมเสียงอ่อย ไม่ได้รับฟังฉันหรอกเพราะจะไม่ทก็ฟังฉันไปผ่านๆนั่นแหละฉันไม่ได้เห็นด้วยกับฉันตั้งแต่แรกแล้ว หล่อนย้อนแย้งหล่อนคิดในใจสิว่าหอมมึงก็ยังอยู่คนเดียวอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยหล่อนคิดอย่างงี้สิเมย์